Summer Sonic Bangkok สวัสดีครับเราจะมีวันชาติสวัสดีครับพวกเราบัสJingle fake it and won't be let you shade it. The only game you hear me how I'm gonna shine it like cool. อันนี้หัวจะเสียงเหมือนญี่ปุ่น Watch your step, watch your step. ไม่ต้องเข้าบล็อกไหมส่ง ได้ ส่งแล้วเข้าบล็อกให้คุณ พอเราไปอยู่ญี่ปุ่นมาอาทิตย์หนึ่งเราก็จะโฟกัสกับ Summer Sonic โตเกียวก่อนในช่วงแรกแล้วพอเราจบ Summer Sonic ที่โตเกียวเสร็จเราก็ยังมีงานที่ญี่ปุ่นต่อซึ่งในช่วงนั้นอะหลังจาก Summer Sonic โตเกียวมันก็เป็นช่วงที่เราทำงานแล้วไม่ได้มาทวน Summer Sonic Bangkok เท่าไหร่พอกลับมาประเทศไทยเรามีเวลาแค่2 วันก็คือ1วันเป็นการซ้อมแบนด์ทวนเซตลิสต์ใหม่ของ Summer Sonic Bangkok แล้วก็ในอีก1วันที่เป็นวันรันทูระหว่างทางที่เหลือเวลาก่อนขึ้นแบงคอกเนี่ยเราก็ซ้อมมาอย่างเต็มที่แต่ว่าด้วยความโชคดีที่คือผมว่าเราเตรียมตัวกันมาดีพอสมควรเราหมายถึงว่าเราซ้อมมาก่อนหน้านั้นแล้วมันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้ยากหรือว่าสาหัสมากเพราะเราก็เตรียมการเอาไว้แล้วประมาณหนึ่งเราแค่มาทวนให้มันเข้ามาซ่อนเมมโมรี่อะไรประมาณนี้ครับพร้อมแล้วเงียบครับพร้อมแล้วเงียบโอเคพอเงียบอ่ะ Summer Sonic Bangkok ขอเสียงหน่อยได้ไหมพอเรากลับมาที่ไทยเนี่ยเราก็จะยกโชว์บางโชว์ที่มันเหมือนกันอะมาเป็น Summer Sonic Bangkok เหมือนกันจากโตเกียวแต่มันก็จะมีเปลี่ยนแบบบางเพลงเช่นเอาเฟียลเข้ามา feeling ออกหรือเอา transformer เข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็เอาหาใจทิ้งออกซึ่งมันก็จะเปลี่ยนในบางเพลงแต่ว่ามูดหลักๆกับฟีลหลักๆมันก็ยังคงเดิมไม่อยู่ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมไทยวงศ์บันนะครับผมก็เมื่อกี้นะครับผมไม่ได้ร้องเพราะว่าผมกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วเสียงแหบอะไรเงี้ยหลายๆคนที่ได้ดูด็อกคิวเมนทารีนี้ก็ตอนอยู่ญี่ปุ่นอาจจะเห็นว่าผมเสียงแหบอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เลยไม่ได้ร้องเพราะวันนี้ไปหาหมอมาบอกว่าย้ายพักเพราะว่าเดี๋ยววันนี้23เดี๋ยวมันจะถ้าฝืนวันนี้วันที่23ไม่ได้ร้องแต่ว่าดูเพื่อนอยู่แต่ว่าแค่ไม่อยู่ในกล้องครับบอกแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะผิดไอ้นะผมยิงร้องเลยนะก็เดี๋ยวเราคนดูวันที่23ดิหาย เสียงอะ ครับผมก็ ผมหายไป ไม่ได้ไปไหนครับอยู่นี่เลยครับ คือสุดภาพรวมอ่ะโอเคแหละเพราะพี่เคยดูรันทัวร์อะไรแล้วน้องๆกันทำกันได้ แต่พอน้องๆติดเล่นบางทีพี่ก็แบบบางทีก็ดูไม่ได้จะมีแค่เรื่องพวกนี้แหละภาพรวมวันซ้อมแบนด์คือฟีดแบ็กจากพี่ๆเขาเหมือนแบบว่าเราติดเล่นติดแบบไฮป์มั่วซั่วไปหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนแบบเราวุ่นวายกันนิดนึงก็แค่รู้สึกว่าเราสนุกกันจนไม่ได้คอนโทรลว่าเราควรจะแบบไฮป์กันท่อนไหนอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้เป็นคนดูไงแต่พอเป็นคนดูแล้วคนดูจะเห็นทุกอย่างปกติผมไม่เคยนั่งนั้นไงปกติผมก็ร้องกับพวกคุณใช่ไหมล่ะแต่ว่าจริงพอไปนั่งข้างบนนั้นนะมันรู้มันเดี๋ยวมันเข้าใจแล้วกับที่พี่พูดอะไรเงี้ยแต่ว่าคือถ้าปกติผมอยู่กับพวกคุณอะผมอาจจะเล่นหรืออาจจะเป็นแบบนั้นเพราะผมมั่นใจ 100% ผมเป็นอย่างนั้นแต่พอผมมาดูข้างนอกอะผมเลยรู้ว่ามันเละจริงหมายถึงว่าแบบไฮเพิร์ฟอะไรที่เน็กพูดอะจริงเลยแบบจริงเลยโดยเฉพาะพวกไอเพลงแรกๆอะก่อนที่เน็กพูดอะกับบัสหนักจริงบัสหนักแบบหนักเลยแต่ถ้าปกติผมก็เล่นด้วยนะปกติแต่มันมั่วน้อยลงนะเว้ยมั่วน้อยลงแต่ว่ายังมั่วอยู่จริงมั่วอยู่ซึ่งก็พอได้รับคำเตือนจากพี่ๆเขาปุ๊บวันต่อมาที่เราได้รันทูพร้อมกับโชว์จริงๆแล้วก็ไปปรับใช้แล้วก็คุยเรื่องสคริปต์กันแล้วก็รัน 1, 2, 3, 4ซึ่งในวันที่รันก็ยังมีแบบบางข้อผิดพลาดอยู่แต่พี่ๆเขาก็บอกว่าเป็นรอบที่แบบดูแล้วรู้สึกว่าบล็อกกิ้งไม่ได้มั่วคือปกติเราจะแบบชอบโดนว่าแบบว่าเหมือนบล็อกกิ้งเนี่ย
มันจะชอบมั่วดูไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเพลงที่แบบมันฟรีๆซึ่งเพลงรอบนี้คือแบบมันจะมีเพลงที่ฟรีก็คืออย่างเช่นเฟี้ยวแต่ว่าเราแบบเหมือนเราอาจจะแบบทำบล็อกกิ้งได้ดีขึ้นก็เลยพี่ๆเขาก็เลยแบบเหมือนแบบมองเห็นภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยเพลงเฟี้ยวในรอบนี้ที่เห็นก็คือทุกคนแบบว่าเหมือนมีอินแทคกับเราเยอะมากๆเพราะว่าเพลงเฟี้ยวมันเป็นเพลงที่แบบต้องการความร่วมมือจากคนดูเยอะมากๆเหมือนกันแล้วเหมือนพอเราส่งสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารออกไปแล้วคนดูสื่อสารกลับมาอะไรเงี้ยมันรู้สึกประสบความสำเร็จในการโชว์เพลงเฟี้ยวประมาณหนึ่งแล้วกันก็บอกเลยว่าเพลงนี้มันมากๆครับตั้งแต่เปิดเพลงมาบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวตอนนี้มันมีนี้แล้ว go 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 I just wanna get with the go ซาวครึ่งชั่วโมงบอกครึ่งชั่วโมงได้อยู่ที่เดิมคงไม่อาจลืมเธอฉันอยู่ที่เดิมในทุกค่ำคืนกับความหวังอันเล็กน้อยว่าเธอจะกลับมาก็ผมเชื่อว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะต้องโหดแน่นอนคือเรียกว่ากลับมาเยือนถิ่นของเราบ้านเกิดประเทศไทยนะที่นี่ใช่รู้สึกเหมือนสบายขึ้นปะอบอุ่นมันกลับบ้านเลยใช่ครับสงสัยไปแต่ญี่ปุ่นก็อบอุ่นนะครับมันเป็นแบบคนละฟิลอะญี่ปุ่นเหมือนกลับไปเป็นรูกี้อะแต่พอมาตรงนี้มันแบบบรรยากาศมันสบายใจแบบคุ้นชินมากขึ้นอะไรกันก็ชอบหมดแหละครับชอบหมดแต่ว่าดูว่าเราจะเดินไปยังไงเพราะตอนนี้มันมีแค่สกิลไมเคิลกับไอ้เฟี้ยวที่ไปแต่ผมว่าเพิ่มดีกว่าคือถ้าแบ่งเป็นแอคอะแอคที่หนึ่งมีบอสกับบอสเจอเสร็จบอสเจอไปแอคสองคือเพลงเฟี้ยวกับบาสที่เดียวไปตรงเวทีลูกตอนเราไป blocking sound check ที่เวทีจริงพอเราไปเห็นเวทีจริงแล้วเราก็รู้สึกว่าพอครั้งนี้มันมี catwalk ซึ่งก็ยากมากๆแล้วก็รู้สึกว่า catwalk นี้มันพาเราเข้าไปใกล้ชิดกับ audience ซึ่งผมรู้สึกว่าในดั้งเดิมเรามีแค่2เพลงที่เราใช้ catwalk ก็คือเพลง Still My Girl แล้วก็เพลงเฟี้ยวรู้สึกว่า2เพลงจาก8เพลงอาจจะน้อยไปพวกเราก็เลยเพิ่ม Watch Your Step ขึ้นมาด้วยในวันนั้นที่เรา blocking บนเวทีจริงเลยเพลงพิเศษที่เราเตรียมมาคือที่เดิมกับ Still My Girl เราคุยกันว่าเราอยากมีเพลงพิเศษ2เพลงเพลงนั้นเราอยากให้มันมีฟังก์ชันที่ต่างกันคืออันแรกเราอยากมีเพลงที่แบบเราเพลงร้องแบบสื่อสารอารมณ์เพลงช้าๆส่งความรู้สึกอะไรเงี้ยแล้วกับอีกเพลงนึงเป็นเพลงแบบเป็นเพลงจอยเป็นเพลงแบบว่าเล่นกับคนดูได้เป็นเพลงที่คนดูรู้จักก็เพลงแรกก็เลยเลือกมาเป็นที่เดิมเพราะว่าตอนนั้นเรามีลิสต์เพลงหลายเพลงที่เลือกมาอยู่ในฟังก์ชันของเพลงนี้ซึ่งเพลงที่ทุกคนตกลงกันส่วนใหญ่ที่ทุกคนแบบ
เลือกอะคือเป็นเพลงนี้เพราะอาจจะเป็นเพลงที่ทุกคนเคยฟังแล้วก็เป็นเพลงที่ทุกคนชอบด้วยก็เลยเลือกมาร้องเป็นเพลงนี้แล้วก็รู้สึกเป็นเพลงที่เนื้อหาเพลงแล้วก็วายกับมูดอะมันตรงกับฟังก์ชันที่เราทุกคนอยากได้เป็นการแบ่งท่อนกันเองแล้วผมก็บอกเองว่าผมอยากลองฮุกครับผมขอแบบฮุกหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างงี้แล้วตอนนั้นก็ทุกคนก็บอกว่าก็ใหม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเอาเลยแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากไม่ได้แบบยากอะไรเลยตอนนั้นแบบขอลองฮุกหนึ่งได้ปะลองดูก็ใหม่ดีนะปุ๊บแล้วก็โอเคผมลองฮุกหนึ่งเลยอะไรอย่างงี้ก็ตื่นเต้นครับตอนบนเวทีก็ตื่นเต้นเพราะว่าตอนนั้นเหนื่อยอยู่จำได้ตอนนั้นเหนื่อยอยู่แล้วก็ไม่รู้เสียงจะมีไหมแล้วก็ตอนที่เริ่มท่อนแรกๆผมก็ฟีลไปกับเพลงผมก็แอบร้องอยู่ในแอบร้องนิดนึงแบบฉันอยู่ที่เดิมตรงที่เรานั้นบอกรักกันฉันยังอยู่ที่เดิมตรงที่เธอนั้นบอกว่าเธอจะไม่ไปไหนอยู่ที่เดิมและยังคงไม่อาจลบเธอฉันยังอยู่ที่เดิมในทุกค่ำคืนกับความหวังอันเล็กน้อยว่าเธอจะกลับมาที่เดิมเนี่ยแบบร้องอินมากรู้สึกว่าคนดูก็อยู่กับเรื่องราวที่เรากำลังสื่อสารผ่านเพลงนั้นรู้สึกว่ามีการเชื่อมต่อกับคนดูครับถ้าสมมติเลือกโชว์เดียวผมชอบที่เดิมเป็นเพลงที่ผมชอบอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ดีใจที่ได้มาร้องบนเวทีแล้วก็ได้ร้องกับเพื่อน12 คนโอเคครับเพื่อนมาพอจบที่เดิมปุ๊บก็คือเปลี่ยนมูดเลยทันทีเป็นมูดแบบมีความแบบสนุกขึ้นมาก็คือเพลงStill My Girl นะครับทุกคนก็เห็นตรงกันว่าเราชอบเพลงนี้แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่มันเคยมีช่วงหนึ่งที่แบบเทรนด์ TikTok แมสด้วยก็เลยคิดว่าทุกคนอาจจะแบบรู้จักเพลงนี้แล้วก็ทุกคนอาจจะจอยกับเพลงนี้แล้วก็เป็นเพลงที่มีหลายๆคนในวงชอบ One Direction แล้วก็เลยเลือกเพลงนี้มาเพราะว่าทุกคนเห็นตรงกันว่าชอบเพลงนี้ซึ่งก็รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่จอยมากๆครับเพราะว่าเหมือนเป็นอีกหนึ่งเพลงที่มีการอินเทอร์แอคกับคนดูก็คือเราจะมีการแบบโบกมือแล้วก็ตบมือซึ่งรอบนี้ผมเห็นว่าทุกคนทำกันมากกว่าเดิมหมายถึงว่าช่วยกันโบกมือมากกว่าเดิมแบบเหมือนทุกคนเริ่มแบบเครื่องติดเอนจอยแบบพวกเรามากขึ้นอะไรเงี้ยก็ดีใจครับทุกครั้งที่เห็นใครแบบเห็นคนดูทุกคนเป็นแฟนทุกคนแบบอินเทอร์แอคกลับมาอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเป็นพลังให้เราเหมือนกันเพราะว่ามันทำให้เรารู้ว่าทุกคนเอนจอยไปกับเราเอาว่าช่วยเอาทานพาวเมอร์ไหมทานพาวเมอร์จะใช้ผมนะครับจะสามารถติวต้องมองมีโปรเจกต์หน่อย
ไม่เราไปเอาที่โรงแรมที่บ้านว่าถ้าเป็นแคทวอล์กที่บ้านเลยไม่รู้ต้องทำยังไงพี่ทีจะแก้ด้วยซ้ำพี่ทีจะแก้ด้วยช่างมันมองไม่น่าทันไม่เอาหูมีใครมีปัญหากับหูอะไรป่ะทำเพราะว่าจริงไหมลองจริงไม่งั้นทำเพราะเอางี้กันนะอยู่มองแล้วค่อยแก้ทีหลังลองก็คือโอเค คือด้วยความที่เป็นงาน Summer Sonic ครับพี่ๆทีมงานเขาจะให้เวลาที่มันกำชับประมาณหนึ่ง เวลาเรามีประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยครับเราแบบว่าพยายามมีแบบบางเพลงที่เราควรจะลองกับเวทีจริงที่แบบว่ามีการเดินไปแคทวอล์กอะไรเงี้ยแล้วก็จะพยายามรีบแบบเช็คแบบเลขแล้วก็วอล์กกิ้งอะไรเงี้ยให้แบบชินกับเวทีมากขึ้นวันจริงเราจะได้แบบไม่แบบงงเรามีหลายเพลงใช่ไหมครับเราก็จะบอกเรียงลำดับว่าเฮ้ยเอาเพลงอะไรขึ้นมาเป็น priority ก่อนในการจัด blocking อะไรครับซึ่งหลักๆก็จะเป็นเพลงพวกเพลงพิเศษStill My Girl เพลงที่เดิมครับผมแล้วก็พวกเพลง perform เนี่ยครับก็จะแบบว่าเรียงลำดับตามความเหมาะสมจำได้ว่าวันนั้นน่ะแทบไม่ค่อยได้บล็อกเวทีเลยใช้เวลาเกือบทั้งหมดไปกับการซาวด์เช็คครับผมเพราะว่าผมในหูผมไม่ได้มีปัญหาแต่เหมือนกับว่าหูเพื่อนบางคนแบบว่าเขาอยากจะซาวกันอะไรอย่างนี้เราด้วยเวลาที่เราต้องแบบว่าทำให้มันอยู่ในเวลาก็เลยแบบว่าครั้งนี้เลยไม่ได้มีเวลาบล็อกกิ้งสำหรับตอนไปบล็อกเท่าไหร่วันต่อมาก็เลยต้องมาบล็อกในห้องซ้อมให้ละเอียดจบแล้วนะครับสำหรับการซาวด์เช็ค blocking stage นะครับผมพอมาแล้วก็เครียดกว่าเดิมนะครับผมซึ่งพรุ่งนี้ก็เหลืออีกวันหนึ่งที่เราจะทำการ blocking ให้แบบเรียบร้อยสำหรับเพราะตอนนี้ค่อนข้างลืมไปเพราะว่าเราไปแบบเป็นนิฮงจินมาประมาณแบบสัปดาห์นึงแล้วก็ไปทำโชว์ตรงนั้นมาหมดแล้วแล้วก็เราไม่ได้ทวนเลยซึ่งพรุ่งนี้เราจะกลับมาทวนนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่ามันดีแน่นอนครับผมวันที่เราไป blocking sound check ของ Summer Sonic Bangkok อ่ะมันเป็นวันก่อนวันรันทูที่ห้องซ้อมของพวกเราพอวันที่เราไป sound check blocking อ่ะมันยังมีบางเพลงที่เรายังจะต้องปรับแก้ในห้องซ้อมในวันนั้นอ่ะเราเลยยังไม่ได้แบบว่าใช้ final version ของ blocking ในบนเวทีจริงมันเลยจะมีความแบบเสียวๆนิดนึงในวันจริงแล้วกันที่พอเราไปทำ final blocking ในห้องซ้อมของพวกเราอะแล้ววันถัดไปคือวันขึ้นแบบโชว์จริงแล้วอะมันไม่ได้ไปซ้อมก่อนแต่ผมรู้สึกว่าเราผ่านเวทีมาเยอะประมาณหนึ่งเราพอมีประสบการณ์มาบ้างก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกๆคนจะสามารถแบบมีสติพอในการที่เราซ้อมในห้องซ้อมแล้วก็สามารถนำขึ้นไปใช้บนเวทีจริงได้เลยตอนนี้ผมจะแอคนะครับแล้วเดี๋ยวให้กล้องไปตัดใช้ตอนไม่ได้เหรอวันนี้เนี่ยก็คือ Bangkok Summer Sonic Bangkok นะวันที่23ซึ่งเรากลับมาจากญี่ปุ่นวันที่19กลับมาถึง19คือแบบโหแล้ว7วันก่อนหน้านี้เราไปกินหมูกินหมี่มาคือหมายถึงว่ากินแบบเวอร์วังมากผมก็เลยต้องออกกำลังกายหน่อยครับซึ่งตอนนี้ผมก็ดูนะครับอ้วนเหมือนเดิมแต่ว่าก็คาร์ดิโอมาประมาณ2วันแล้วไปทำเรียกว่าที่ตากล้องของเราเนี่ยเขาแนะนำผมนะครับให้ทำโปรแกรมที่เรียกว่าฮิตก็คือแบบเดินสลับวิ่งซึ่งผมก็ไม่ทำนะครับผมทำได้ประมาณครึ่งชั่วโมงโคตรเหนื่อยทำประมาณ2วันครับก็รู้สึกว่าดีขึ้นรู้สึกว่าร่างกายถูกคาร์ดิโอวันนี้ก็เอาจริงวันนี้ปวดมากทั้งตัวเลยทั้งแขนขาไหล่เลยเพราะว่าผมไปยกเหล็กมาแล้วก็วันนี้ก็ถามว่าพร้อมไหมพร้อมมากใจพร้อมมากแต่ร่างกายอาจจะปวดนิดนึงแต่ก็คิดว่าขึ้นไปด้านบนก็คือลืมความปวดเพราะแบบทุกคนก็จะน่าจะให้กำลังใจผมได้สุดยอดครับผมก็สู้คุณเนี่ยสันกามอ่ะโอ้โหตอนเช้ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกแล้วเหรอแล้วก็ข้าวเหนียวหมูฝอยครับเดี๋ยวมันออกฤทธิ์พรุ่งนี้ไม่ออกเลยช่วยน้ำด้วยเหรอคือเขาขี้โกงอ่ะกินอะไรดูบวมๆเขาก็ไม่บวมเพราะว่ากาวมาชัดแม่ให้มาดิเครื่องประดับคุณเยอะนะเครื่องประดับผมเยอะผมบอกว่าเยอะอยู่แล้วมันตัวแรงผมว่าผมจะไปเพิ่มนี่ซะหน่อยคิ้วไปเพิ่มจิวคิ้วให้มันดูมีแล้วผมใส่จิวจมูกบ่อยจนแบบเบื่อแล้วไป
เพื่อนมันจะหนาวแค่ไหนก็ต้องวอร์มเสียงให้ได้เว้ย ได้ข่าวว่าแตกต่างจากซัมเมอร์โซนิกโตเกียวมาก โอ้โหอันนี้คือแบบออปโปสิตอะเพราะซัมเมอร์โซนิกโตเกียวคือแบบว่าร้อนแรงที่นี่คือหนาวมากเมืองไทยสุดยอดแอร์คือแบบให้เลยหนาวมากหนาวแบบหนาวจนตอนนี้ต้องแบบผมว่าต้องวิ่งแล้วแหละมามีแมชมามีแมชมามีแมชไปไม่ได้มานี่ครับสุสุรันอะไรนะครับ สุสุรันนะ แปลว่าอะไรครับ คุณเคยดูการ์ตูนไหมครับอีกาอะไรนะอีกาเคยดูปะ อีกาอะไรอ่ะร้องนะเพื่อเขาเป็นปูส่งเขาเพลงใช่ไหมนี่ใครพูดก่อนเอพูดของคุณไงไอเนี้ยครับปึ๊บแล้วก็เดินไปข้างหน้าไอ้วอชเสียบตอนที่มันไปอยู่แคทวอล์กแล้วเอาแบบมันๆเลยใช่เพราะเราอยู่นิ่งด้วย Other way นี่ปล่อยอันนี้ปล่อยยังปรับเช็คหูได้ยังเด็กๆเช็คหูนะคะ พี่ครับรีซีฟเบอร์9ไม่ติดครับเช็คทีละคนนะแบงค์เช็คทีละคนเช็คทีละคน จังหวะก่อนขึ้นโชว์วุ่นวายมากรู้สึกได้ว่าเพื่อนๆน่าจะรู้สึกว่าเอียมันไม่ดีมันเบาเปล่าวะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของหูเป็นเรื่องของแบบเอียของแต่ละคนมากกว่าว่าแบบเหมือนวันที่เรามาบล็อกสเตจมันก็มีซาวด์เช็คด้วยแล้วเหมือนวันนั้นเราก็เซตติ้งคัสตอมหูเราไว้ประมาณหนึ่งแล้ววันที่เราไปซาวด์เช็คกับบล็อกกิ้งใช่ไหมวันนั้นรู้สึกว่าแบบในหูมันดีมากเลยแบบเสียงในหูมาแบบเพอร์เฟกต์มากๆณวันนั้นตอนที่เราซาวอ่ะมันดีมากดีขนาดที่ว่าผมแทบจะไม่ต้องปรับอะไรเลยหรือว่าความชัดความอะไรทุกอย่างมันแบบมันมาเต็มแล้วแบบรู้สึกว่าเรารู้สึกแฮปปี้อ่ะทุกอย่างมันถูกบาลานซ์มาดีแล้วก็แบบเหมือนเราก็ซาวด์เช็คแล้วเราก็ปรับนู่นนี่ดีหมดแล้วรู้สึกว่าดีมากหมายถึงว่าในหูรู้สึกโอเคหวังว่ามันจะไม่เปลี่ยนไปนั่นแหละรู้สึกว่าวันบล็อกกิ้งนั้นเราไม่ได้คิดว่าแบบมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลยหูเราอ่ะมันดีมากแล้วรู้สึกว่าแบบงานครั้งนี้มันจะแบบเพอร์เฟกต์แล้วพอถึงวันจริงๆอ่ะตอนที่ผมเอาหูใส่เข้าซาวใช่ป่ะผมมีความรู้สึกแบบตายแล้วมันไม่เหมือนเดิมเลยไม่ได้ยินอะไรบ้างวะตอนนี้มันนี่เซตติ้งหรือคัสตอมที่เราแบบทำไว้อ่ะมันแบบแทบจะแบบเปลี่ยนไปหมดเลยซึ่งปกติเอาจริงคือมันไม่มีทางเหมือนเดิม 100% อยู่แล้วด้วยแบบว่าคนดูมาถือโทรศัพท์สัญญาณกี่พันคนทุกอย่างมันเกิดเสียงสัญญาณรบกวนได้เพราะว่ามันมีหลายคลื่นที่มันเบียดกันใช่ไหมซึ่งผมพอเผื่อใจไปอยู่ว่ามันคงไม่เหมือน 100% หรอกแต่ว่าเหมือนวันนั้นอ่ะมันแบบมันไม่เหมือนจนกระทั่งที่ว่ามันแปลกไปเลยอ่ะคือผมแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเองไม่ได้ยินเสียงเพื่อนไม่ได้ยินเลยในหูเหมือนมันแบบเหมือนรีเซิเวอร์มันมีปัญหาอะไรเงี้ยเสียงพูดังมากสลับกันไหมเนี่ยระวังมันจะหลับเหมือนวันนั้นเราก็แบบปรับหูกันอยู่นานมากๆอ่ะนานมากจนแบบเหมือนบางคนก็เริ่มโอเคพอคนโอเคแล้วพอมีเพื่อนคนต่อไปปรับปุ๊บแต่เพื่อนอีกคนนึงเปลี่ยนด้วยก็เลยแบบเกิดความวุ่นวายขึ้นหรือแบบบางคนก็แบบไม่ได้ยินอะไรไปเลยอะไรเงี้ยมันก็ใช้เวลาในการแก้ปัญหาตรงนั้นอยู่นานประมาณหนึ่งเลยเหมือนพอเริ่มเช็คเอียร์ได้เข้าที่แล้วมันอาจจะแบบไม่ได้สมบูรณ์ 100% แล้วก็แยก2ฝั่งเกิดขึ้นเราก็ทำได้เว้ยเราเดียวจะเริ่มแล้วครับผมขอเปิดเฟี้ยวขอเปิดเฟี้ยวจังหวะที่แยก2ฝั่งอ่ะเพลงเปิดแล้วเท่าที่เห็นคือพี่ไทยยังใส่นี่อยู่เลยใส่ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่นะแต่ว่าเหมือนยังไม่เสร็จซึ่งตอนนั้นก็แอบลุ้นในใจว่าเฮ้ยจะขึ้นแล้วเพราะว่าอีกแบบประมาณ10 วิต้องแบบออกไปบนเวทีแล้วก็
ก็เลยแบบแอบเป็นห่วงพี่ไทยนิดนึงว่าจะทันหรือเปล่าแบบพี่ไทยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเวลาโชว์มันเริ่มเลยนะสมมติเราเริ่ม2:45ตอนนั้นมัน2:45แล้วผมเพิ่งเอารีเซิร์ฟกับไมค์ไปจูนแล้วเพื่อนคนอื่นก็สแตนบายเราแล้วมันจูนมาก็ประมาณเกือบ2:50ก็คือเราขึ้นโชว์ช้าไป5 นาทีผมเลยบอกพี่เขาว่าพี่เอามาก่อนเลยคือตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่ามันดีไม่ดีแต่ว่ามัน5 นาทีแล้วอะไรเงี้ยI'ma fly through the storm, I love him. แบบว่าตอนที่ผมขึ้นไปร้องใช่ไหมเหมือนใช้อินสติ้งในการโชว์ 100% เลยแทบจะไม่ได้ใช้อะไรอย่างอื่นนอกจากอินสติ้งเลยเพราะผมไม่รู้ผมร้องอะไรไปบ้างมันได้ยินเสียงตัวเองแบบเบามากๆซึ่งเอาจริงเวลาร้องเพลงแล้วไม่ได้ยินเสียงตัวเองอ่ะคือมันคือที่สุดแล้วเพราะเราเหมือนเราไม่รู้ทำอะไรลงไปเหมือนเราปิดตาแล้วเราเดินเนี่ยเราก็ไม่รู้เราเดินชนอะไรบ้างอะไรเงี้ยปกติถ้าผมเจออะไรเงี้ยผมจะแบบว่ารู้สึกแบบงุนงิดเล็กๆมันเป็นเรื่องที่ธรรมดาอยู่แล้วว่าเราแบบอะไรวะเมื่อวานอย่างดีเลยเมื่อวันนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะแบบสีหน้ามันอาจจะออกหรือว่าเราอาจจะมีการนอยไม่กล้าในการเต้นแรงมากขึ้นไม่กล้าในการร้องไม่กล้าในการ express facial expression หรือว่าทุกๆอย่างเราอาจจะไม่กล้าทำอะไรเงี้ยแต่เมื่อวานอ่ะเหมือนเป็นครั้งแรกๆเลยที่ผมรู้สึกว่ากลายว่าผมมี energy มากกว่าเดิมมีไฟมากกว่าเดิมที่ว่าแบบรู้สึกว่าอยากลองเอาชนะมันว่าเนี่ยถ้าหูเป็นอย่างเงี้ยผมจะสามารถก้าวข้ามได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อวานผมเป็นอย่างนั้นจริงๆนะถ้าเทียบกับสถานการณ์ณตอนนั้นอ่ะกับสิ่งที่ผมทำไปผมรู้สึกผมพอใจมากแล้วก็รู้สึกว่ามันได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างที่เราเจอปัญหาแล้วเราสามารถข้ามไปได้อะไรเงี้ย Oh baby it's cause of you baby ไม่ใช่แม่ก็ใครคิดถึงไหนขอเสียงหน่อยสุดท้ายเราก็ The Show Must Go On มันก็ต้องแบบหาบาลานซ์ที่แบบมันอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์ที่สุดที่มันควรจะเป็นแต่ว่ามันต้องหาบาลานซ์ที่เราสามารถยังแบบโชว์ต่อไปได้อยู่เพราะว่ายังไงสุดท้ายเราก็ต้องโชว์ก็รู้สึกว่าพอเราผ่านมาได้แล้วก็เหมือนเราแบบว่าเราก้าวไปในอีกระดับหนึ่งของการเป็นศิลปินทำให้แบบว่าเรา professional ขึ้นอีกครับจะเป็นอย่างเงี้ยต้องให้ฉันทับกี่รอบก็เธอนั่นแหละต้องเป็นคนรับผิดชอบ Supersonic thank you 7, 8, 9ขอบคุณครับโอ้ผมบอกเลยผมสนุกมากผมแบบมันตั้งแต่อินทรูดแล้วไม่รู้ดิวันนี้แบบผมดีดมากเลยถ้าผมชอบแต่ว่าหลังๆ energy แบบเริ่มแล้วแต่ว่าตั้งแต่แรกแบบสนุกชอบมากครับผมมันมากครับวันนี้จริงวันนี้แบบถึงว่าจริงๆในหูมีปัญหาเทคนิคนิดหน่อยแต่ว่าผมมันมากในหูผมมีแต่ผมแบบไม่เป็นปัญหาครับมันแค่เสียงเพื่อนผมหายผมเสียงตัวเองอ่ะหายแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะมีผิดพลาดบ้างแต่น่าจะโอเคในเลเวลที่แบบผมสนุกคนดูก็น่าจะสนุกจริงรู้สึกวันนี้คนดูเอนจอยแล้วแบบรู้สึกหลายคนไม่รู้จักเราแต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะชอบใช่ก็หลังจากจบ perform Summer Sonic Bangkok นะครับความรู้สึกแรกก็คือรู้สึกผ่านมาแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเวทีอีกเวทีหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าได้ประสบการณ์เยอะมากทั้งในการแบบว่า entertain คนดูทั้งในการแบบว่าแก้ปัญหาหน้างานตอนลงมาจากเวทีผมเลยรู้สึกก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็รู้สึกว่าพวกเราบัสแก้ปัญหาบนเวทีได้ดีครับ 7, 8, 9 Because of you I shine Hello we're Buzz 7, 8, 9 Because of you I shine Konnichiwa Buzz Kiss In our own practice room, we also try to dance full out every time, so we train our stamina as well. ในครั้งเนี้ยอะไรเรียกว่าทริปนี้แล้วกันทริปนี้เราได้ทำอะไรเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแฟนมีตไม่ว่าจะเป็นการออกรายการร้องเพลง Summer Sonic ทั้ง2ประเทศแล้วก็มีการออกอีเวนต์ด้วยคือมันเป็นการออกนอกประเทศไปทำงานที่แบบเจอผู้คนเป็นการเพอร์ฟอร์มครั้งแรกของบัสซึ่งมันมีเรื่องภาษาที่หลายๆคนจะเจอเป็นครั้งแรกมันมีเรื่อง performance ที่บางทีมันไม่ใช่ภาษาที่เราถนัดอะไรเงี้ยบางทีเราจะ hype เราก็ต้องปรับคำที่เราพูดบางทีเอาอันเนี้ยแปลภาษาเอาไปพูดบางที sense of humor มันไม่เวิร์กกับอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นในประเทศญี่ปุ่นที่เราไปก็ผมรู้สึกว่าเพื่อนหลายๆคนได้มีการเปิดโลกเรื่องนี้มากขึ้นพอเราจะไปต่างประเทศแล้วมันมี
เยอะมากๆที่เราจะต้องเข้าใจที่จะต้องเรียนรู้ที่จะต้อง respect culture ของแต่ละประเทศ ไม่เหมือนเราเมื่อกี้ผมไปสัมภาษณ์มากับเอกับพี่รันโคตรตื่นเต้นแบบว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่มีคนดูอยู่ข้างหน้าเราแบบใกล้มากแล้วก็สัมภาษณ์กับพี่พิธีกรใช่ไหมแล้วประเด็นคือพูดภาษาอังกฤษหมดเลยแล้วแบบใกล้มากไม่กูเล่าถึงเมื่อกี้ เล่าถึงเมื่อกี้เอาจริงไทยแล้วใกล้มากเก่งมากแต่มันสนุกดีนะเป็นว่าแบบดูชิลอ่ะมันดูชิลดิ รู้สึกว่าเพื่อนๆหลายๆคนทั้งที่2คนเลยได้เริ่มทำสิ่งนี้ตอนนี้ออกมาได้ดีมากๆรู้สึกเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของบัสทั้งที่2คนที่จะเริ่ม go inter สำหรับการที่บัสจะ go inter แล้วอารันรู้สึกว่ามันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างมากๆที่เราจะต้องทำงานกันหนักมากขึ้นเพื่อที่จะได้ achieve สิ่งนี้ไอ้คำว่า go inter เนี่ยมันเรายังอีกไกลกว่าจะไอ้คำว่า go inter เนี่ยเราจะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเราสามารถทำมันได้สำเร็จแล้วนะมันไม่ได้ง่ายแล้วก็มีอีกหลายสเต็ปมากแล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะโฟกัสกับมันมากขึ้นเชื่อว่าทุกคนจะมีไฟในการทำสิ่งนี้ให้สำเร็จมากขึ้นเท่านั้นแล้วก็สำหรับ BS ทั่วโลก worldwide อารันอยากจะบอกว่าพวกเราตื่นเต้นมากๆที่จะได้ไปทำความรู้จักกับทุกๆคนไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนก็ตามรู้สึกว่าพวกเราอยากจะไปพรีเซนต์ตัวเองให้ทุกๆคนรู้จักพวกเราไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็รอเจอทุกคนอยู่นะครับอยากให้บัสเนี่ยทำได้อยากให้บัสแบบไปหลายๆประเทศทั่วโลกได้แล้วเจอกันนะครับเซีย